อะไรเนี่ย2021เชิญครับเยดออย่าดาอัลบั้มตัดTo the chase ว้าไม่ move on เลยคนอย่างเงี้ยล่ำlike every take to be fair. We put them all at the same time. เหมือนเราสร้างเพลงนี้มาจากความแบบว่าเพลงนี้ป๊อปที่สุดทั้งเมโลดี้ทั้งการและเรียบเรียงอะไรอย่างนี้แม้กระทั่ง MV อะไรเงี้ยก็คือให้มันป๊อปที่สุดแล้วได้แต่พยายามจะไม่คิดอะไรที่ไม่ควรคิดเวลาที่เราใกล้ชิดมากไปรู้ตัวอีกทีในใจมีแต่คำถามมากมายการจะทนไว้บอกฉันทีจะได้ไหมช่วยฉันเป็นเพื่อนเล่นไม่อย่าเล่นกันว่านั้นได้ไหมถ้าฉันเล่นกันเส้นไปเธอเริ่มได้ไหมช่วยบอกฉันสักทีการประกอบของมันอะยากเราว่าเพลงป๊อปมันมีแบบความคาดหวังของความแบบความเพอร์เฟกต์อยู่แล้วเราต้องทำให้มันใกล้ที่สุดแต่ก็มีเสน่ห์ที่สุดอะไรเงี้ยมันแบบเป็นการบาลานซ์ที่ยากจริงๆแล้วอ่ะ หลายคนอาจจะคิดว่าเพลงที่ร้องยากเนี่ยคือเพลงที่แบบต้องโชว์โน่นโชว์นี่ต้องอะไรเงี้ยไม่ใช่เลยเพลงที่สำหรับเราอาจร้องยากสุดคือเพลงที่ป๊อปที่สุด เพลงป๊อปนี่แหละร้องยากที่สุดหยุดคิดแบบนี้หยุดคิดกูเคยปกติป่ะจริงเหรอรู้สึกดีทั้งทีตอนนี้แข่งมาไหนอ่ะแข่งหยุดไว้แค่นี้ไม่กูว่าอันใหม่มันชัดขึ้นแต่ไม่เกินสำหรับเราเลยรู้สึกว่าท้าทายสุดเพราะว่ามันมีท่อนได้แต่พยายามท่อนนี้แหละที่ตอนอัดนี่คือต้องแบบต้องแบ่งเลยแบ่งลมหายใจว่าแบบโอเคมันร้องทางเทคไม่ได้อะไรมันเลยยากได้แต่พยายามถ้าเกิดที่เป็นจานอาหารนะมันป๊อปแล้วอะแต่เราแบบบิดเกลือไปนิดนึงแบบเนี่ยทิลลี่เบิร์ดนะแล้วก็กินแล้วกินมาอะไรมันทิลลี่เบิร์ดแล้วนิดนึงอะไรอย่างงี้ก็เป็นนะน้องว่าที่ได้มาร่วมงานต้องฟรีกับทิลลี่เบิร์ดเป็นไงบ้างแล้วเขาผู้ชายไงบอกคือตอนนี้เราเป็นแค่เป็นกันและฉันก็คิดยังมีสิทธิ์รักกันนั้นอ๋อได้ดิยันซ่าคือเหมือนสเน่ห์ของฉันอย่างเงี้ยมันควรเป็นโพสิชันนี้ป่ะตอนมาแต่งเพลงกันที่ห้องใช่ไหมน้องแบบยังมีกันบ้านต้องส่งครูอยู่ภายในเที่ยงคืนหรือสักอย่างนั่นแหละน้องเลยบอกว่าพี่ทำกันไปก่อนเลยทำกันไปก่อนแล้วสักพักหนึ่งน้องก็มาแบบพี่ช่วยดูทำกันบ้านหน่อยกดโน้ตนี้ให้หน่อยกว่าจะได้เริ่มทำเพลงจริงๆก็สักประมาณตี 2เลยหนูไปทำโคเวอร์กับพี่วิลลี่แล้วพี่วิลลี่ก็คือแบบว่าคุยไว้อยู่แล้วว่าเนี่ยแบบว่าสักอะไรสักอย่างนึงมาทำแบบจะทำลิมิกแล้วหนูก็แบบว่าทำกับเทลลี่เบิร์ดอะคือตอนนั้นพวกเราก็นั่งแก้ท่อนฮุกกันไปว่าแบบอยากให้มันแบบฮุกที่สุดอะไรเงี้ยแล้วพอเสร็จสิ้นตรงนั้นแบบก็โอเคมิลลิลุยตรงนี้น้องก็นั่งเขียนไปเลยเขียนท่อนน้องเนี่ยน้องเขียนเองหมดนะครับรู้สึกว่าน้องไม่ได้แค่แรปได้น้องเขียนเพลงได้ด้วยน้องร้องเพลงเพราะด้วยก็คือรอบด้านมากตรงนี้เราว้าวมากไม่มีแก้อะไรเลยใจเธอคิดเหมือนกันหรือเปล่าเจอแบบนี้ไปฉันแอบเผลอใจให้ไปแม้มันไม่อาจเป็นจริงบอกได้ไหมต้องทำฉันไรส่วนใหญ่อะในชีวิตที่ผ่านมาส่วนใหญ่ความสัมพันธ์ที่เราเจอที่เราแบบว่าประสบพบเจอจะเป็นการไปวิ่งตามเขาซะส่วนใหญ่เป็นสิ่งที่แบบตัวเองเจอมาหมดเลยอะไรอย่างนั้น
ในเชิงทำดนตรีครับมันก็ต้องมีความหลากหลายขึ้นนิดนึงแบบมันจะแบบนิดเดียวเลยอยากได้ความเซนชวลบางอย่างที่อยู่บนบีทฮิปฮอปที่มันเรเมเซนกับสิ่งนั้นที่เราชอบฟังก็ยัดเยียดให้เพื่อนไปจัดการว่ามันจะไปลงกับวงยังไงอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเอาจังหวะออกหมดเลยอะแล้วเอาแค่เนื้อกับทำนองอะไรเงี้ยกับคอร์ดอะไรเงี้ยมันเศร้ามากเลยนะแต่ว่าไอ้ความควบมาเนี่ยมันทำให้เพลงแบบมีจังหวะขึ้นมีกรูฟมีทำให้แบบตอนไปเล่นสดรู้สึกว่าอย่างน้อยแบบถ้าเขาไม่รู้จักเขาก็แบบยังยังไงนี่ได้เลยอย่างเงี้ยด้วยความที่ว่าเพลงนี้มันก็มีความแบบสโลว์มีความ R&B ประมาณหนึ่งแล้วก็นึกถึงเอลิเมนต์ของการมีเสียงแบ็คกิ้งที่แบบว่ามาช่วยเอาจริงเรารู้สึกมานานแล้วว่าที่หลายเพลงมันมีสิ่งเนี้ยเพราะว่าเติร์ดมันร้องได้หลายแบบมากอ่ะมันเลยต้องมีอะไรแบบนี้ให้เติร์ดบ้างเพื่อมันรับกับเสียงเติร์ดอะไรเงี้ยแบบว่าเติร์ดอะไรเงี้ยต้องมีแบบอะไรตามมาหน่อยอันนี้ไปเห็นภาพที่สุดใช่ต้องมีอะไรตามมาหน่อยเพื่อช่วยเติร์ดอะไรเงี้ยนี่คือภาพใหญ่ของเพลงมีมาตลอดตั้งแต่ EP แล้วตั้งแต่เพลงฝรั่งแล้วก็มีมาตลอดวิ่งอยู่อย่างนี้วิ่งอยู่กับที่ไม่ไปไหนไม่ไปไหนลูวิ่งมันเป็นแบบมันเป็นภาคต่อมันเป็นแบบเพลงที่มาต่อเพื่อเล่นที่ดีที่สุดอะไรเงี้ยมาต่อหมายความว่าไม่ได้ในเชิงในอัลบั้มนะแต่ว่าปล่อยต่อใช่เป็นเพลงปล่อยต่อที่ดีเป็นแผ่นซิงเกิลใช่เป็นคอมโบตอนนั้นเย้เพลงนี้แหละเพลงนี้เริ่มโดยลี่ก็เราแค่ตั้งใจจะทำเพลงเปิดโชว์แล้วก็อยากได้เพลงแบบเนี้ยอย่างเงี้ยแต่ผลแน่นที่สุดที่ทำได้อะไรเงี้ยก็น่าจะแค่นั้นเลยแล้ววงนายก็ใส่ของเข้ามาใช่เราชอบเพลงนี้ที่สุดในอัลบั้มเพราะมันเท่ไหนขอกล้องนี้มันเท่กล้องนี้มันเท่กล้องนี้มันเท่เรารู้สึกว่าคัลเลอร์เพลงนี้ก็เล่นทางแบบอินสปายมาจากแขกรู้สึกว่าไอ้เติร์ดแม่งร้องมันมากเลยแบบเนี้ยคือพอฟังดนตรีไปแล้วแบบโหเชี่ยดูเดือดเวลาเล่นคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยเราจำได้นายพูดตอนที่นายได้ท่อนนั่นแล้วก็แบบเชี่ยโหถ้าร้องนี้แม่งมันมากเลยแล้วมันก็มันจริงเธอบอกว่าฉันไม่ได้ผิดอะไรเธอก็แค่รู้สึกเบื่อไปเองแต่ที่เธอทำให้ฉันคิดอะไรในตอนสุดท้ายฉันก็คิดไปเองตอนเขียนเนื้อคือท้าทายมากคือด้วยความที่เพลงนี้มันโกงทุกอย่างแหละมันมีความโกงวรรณยุกต์ก็เรื่องคอร์ดเรื่องโครงสร้างอะไรเงี้ยเนื้อหาก็เลยแบบก็ต้องไปสุดบิลลี่ก็เลยจริงๆคำว่ารถไฟเหาะเนี่ยได้จากบิลลี่ใช่เหรอเนี่ยใส่รถไฟเหาะไปเลยเราก็แบบมันก็จะเป็นรถไฟเหาะเลยแล้วคือเพื่อให้ลงวรรณยุกต์บิลลี่บอกไม่ต้องลงรถไฟเหาะไปเลยเนี่ยให้มันโกงไปเลยมันมาขนาดนี้แล้วอย่างเงี้ยแล้วพอบิลลี่บอกว่าเนี่ยมีรถไฟเหาะแล้วนายลองแบบเล่นกับเนื้อได้เลยแล้วก็เลยดับแรกมันจะเป็นไม่อยากเชื่อนางเสือเธอมันคนขี้เบื่อแล้วก็นั่งขำกับเบฟพูนกับจามิลแล้วก็ร้องน้อยบิลลี่กับไมโลฟังทั้งสองคนก็ขำแล้วบอกว่าแบบกูก็แบบไอ้เหี้ยเพลงยุคไหนวะเนี่ยคือเราเป็นคนชอบเขียนเนื้อของจองเสือเชื่อเบื่ออะไรเงี้ยอันนึง You better run แล้วคุยกันไม่ทันถึงวันเธอก็รันเธอก็หนีอะไรเงี้ยมึงมีทุกยุคเลยเพราะมีรถไฟเหาะมาแล้วอะไรเงี้ยแล้วไม่ได้บอกแบบน่าร้องอันนี้เกินไปนิดนึงลดลงมาหน่อยก็เลยเป็นแค่นั้นมีทุกยุคเลยแล้วคอร์ดท่อนบิดเนี่ยพูดเลยว่าในบั้มเนี้ยท่อนเนี้ยกับอีกเพลงนึงคือเธอไม่อยู่คนเดียวเป็น2เพลงที่เขียนเนื้อใส่ทำนองยากสุดมันก็เลยมันจะแบบมันคิดเมโลดี้ยากใช่ไหมเรายังไม่รู้มันคืออะไรแล้วนายเล่นมาได้ยังไงถ้านายไม่รู้ว่ามันคืออะไรแล้วนายเล่นลงไปได้ยังไงเราไม่รู้แต่ทำตามความรู้สึกจริงๆเพลงเนี้ยแบบตอนทำคือคุยกันเลยว่าตอนไล่ซิงเกิลนะแบบเพื่อนเล่นเพื่อนเพลงนี้มหาชนทุกคนชอบลูวิ่งก็มหาชน number 2 The Bag ก็เริ่มแบบเริ่มแบบเฮ้พวกเรามีอะไรประมาณนี้ด้วยนะภาพเพลงแรกเฮ้หลายคนThe Bag ก็เฮ้แล้วหน่อยเพลงนี้เฮ้3คนอะไรเงี้ยแค่พวกเราชอบก็พอแล้วใช่
เติร์ดดีนะ เพราะเธอไม่พร้อมที่จะไปต่อ เราเป็นคนแพ้เพลงเหงา เพลงเหงาเพลงแบบลากๆเงี้ยค่อนข้างชอบอะไม่รู้อะแล้วแบบ The Bag มันแบบดาร์กลากลึกๆแบบไม่รู้มันความแบบมันเพลงโกธิกที่ฟังมามั้งอะไรเงี้ยแล้วก็แบบหลายๆอย่าง เป็นเพลงที่สำหรับเรานะเรารู้สึกว่าเราไม่เคยเขียนอะไรที่โตขึ้นเหมือนกัน เพราะว่าปกติเพลงในอัลบั้มที่แล้วหรืออะไรเงี้ยมันก็จะพูดเรื่องที่มันง่ายหรือมันแบบสบายๆกว่านี้แต่เพลงนี้รู้สึกมีความมีความหนักมีความเครียดบางอย่างเหมือนกันนะแบกความสัมพันธ์เอาไว้ ความยากจริงๆก็คือการไล่สิ่งนี้ให้ไม่น่าเบื่อและได้อารมณ์สุดๆอะไรเงี้ยอันนี้คือสิ่งที่ยากที่สุดของเพลงเดิมแบบ คล้ายๆไมโลเลย แต่ว่าจะเน้นตรงที่มันระเบิดอะแบบว่าระเบิดยังไงให้ได้ประมาณเนี้ยแต่ยังเผื่อให้เรามีที่ตอนสดที่ระเบิดไปกว่านี้อะไรเงี้ยตรงเนี้ยแม่งยากมากมันเลยมีปัญหาหลายคนชอบมาบอกเราแบบเพลงเนี้ยทำไมแบบมันเหมือนแบบมันไปไม่สุดอะก็แบบตั้งใจให้มันอยู่ประมาณเนี้ยไม่สุดไปกว่านี้อะไรเงี้ยคือเหลือที่ไว้ให้เล่นสดด้วยสดก็เลยไปสุดกว่านั้นอีกแล้วก็มิกซ์ก็ยากนะเพลงนี้ไม่ง่ายขนาดนั้นแบบว่ามีทะเลาะกับเชนบ่อยมาก แบบว่าแบบถ้าเกิดฟังในหูฟังจะรู้สึกว่าเพลงนี้มันจะดูต่ำๆเนาะย่านโลเยอะอะไรเงี้ยนั่นแหละเพราะมันพลังงานตรงนั้นเยอะเยอะจนแบบลกอะสำหรับเชนเลยแต่ว่าเราแบบไม่เชนกูจะเอาแบบเนี้ยไปอย่างนี้เลย ไปอย่างนั้นแหละอึดอัดอย่างงี้แหละเพลงมันเป็นอย่างนั้นอะไรเงี้ยก็เลยไปอย่างนั้นทำให้ตรงสุดท้ายมันก็เลยแบบเทคนิคอลคือมันเพลงนี้เป็นเพลงที่ดังที่สุดในบัมนะความดังอะบาลานซ์ให้มันออกมาสวยยากเหมือนกันตั้งแต่ปล่อยเลยมีคนแบบทวีตเลยบอกว่ากูเกลียดเพลงนี้เธอยังไม่ต้องถามได้ไหมยังไม่ต้องถามว่าฉันรักเธอไหมจำได้ว่ามีคนทวีตด้วยว่าแบบเพลงนี้เพราะมากเลยนะแต่กูเกลียดความหมายมากเลยอะถามว่าสำหรับเราถามว่ามันใจร้ายไหมเราว่าไม่ได้ใจร้ายขนาดนั้นเว้ยเพราะมันมีท่อนที่บอกว่าขอโทษที่ฉันยังไม่ลืมภาพเขาขอโทษที่ฉันยังไม่พร้อมให้เธอเข้ามาอะไรเงี้ยคือมันเหมือนประมาณว่าเป็นเพลงที่พูดเหตุผลโดยที่ซอฟต์ที่สุดแล้วว่าเรายังไม่พร้อมจริงๆที่จะเริ่มต้นใหม่กับเขาอะไรแบบเนี้ยคนพูดใจร้ายเรารู้สึกว่ามันมีเพลงอื่นที่แรงกว่านี้เราว่ามันใจร้ายเพราะว่าเอาจริงๆมันจริงนะเพลงนี้มันเกิดขึ้นจริงสิ่งเนี้ยมันเลยใจร้ายมันเลยแบบแทงใจดำใช่ฟังไม่ได้แล้วเรารู้สึกว่าการที่มีเพลงที่เล่าเรื่องฝ่ายตรงข้ามบ้างมันทำให้อัลบั้มมันกลมแบบว่ารู้สึกมันเรียลลิสติกขึ้นไม่ใช่แบบว่าเชื่อตัวเอกก็คือแบบโอ้โลกสวยแบบฉันอย่างนั้นอย่างงี้ฉันเป็น100%มันมีขาวต้องมีดำไงโจทย์ของอัลบั้มนี้ก็ยังเป็นความกรุ๊ปแล้วมันยังมีกรุ๊ปอะไรบ้างที่ยังไม่เกิดขึ้นเพลงลู่วิ่งมันเศร้าเราต้องวิ่งตามเพลงนี้ก็คือเศร้าแล้วแต่กูต้องเต้นรำอะไรอย่างเงี้ยใช่พอไมโลคิดอันนี้มาตึมแล้วทุกอย่างก็เลยเขียนตามอันนี้กีตาร์ก็เป็นอย่างนั้นแต่ว่าถ้าเราใส่เต้นแบบบอลลูมหรือเต้นแบบมันก็มีความซาลซ่าอยู่แต่ว่ามันก็ใช่ไม่ได้ซาลซ่าแบบบราซิเลียนสุดอะไรเงี้ยกรุ๊ปอันนี้คือกรุ๊ปกูคงติดตรงที่ฉันอยู่ที่เขาก็เปิดมันเต้นยังไงไม่รู้อะเราว่ามันต้องเอวเว้ยมันจะเป็นเอวอย่างงี้ใช่มันเป็นเอวอย่างงี้อย่างเงี้ยเต้นๆดูหน่อยจับเรางี้จับนี้อ่ะว้าวแปลกๆถ้าจะประมาณนี้มันมีมอเตอร์เลยว่ะเราได้เห็นใจกันเถอะนะไม่อยากทำให้เธอผิดหวังแค่ขอเวลาสักพักก่อนที่ใจเพลงเนี้ยซาวมีแค่ไหนแค่นั้นแต่มันไล่ด้วยการเล่นมันเลยสนุกมันเลยแบบใช้ความเป็นนักดนตรีออกมามันก็คือเบสก็ซาวเดิมอะแต่เล่นยังไงให้ขึ้นประมาณนั้นเล่นไงกีตาร์เล่นให้มันขึ้นอะไรเงี้ยสรุปใครอัดเบสนะ
นายหรือ เล่าน ายใช่ไหม เล่าลาดเบสทุกเพลงท่อนท้ายเล่ากับไมโลสนุกมาก คือถ้าฟังในแทร็กก็จะรู้สึกว่าเพลงมันเป็นบีทประมาณนึงแหละแต่มีการอัดกลองจริงนะสิ่งที่แอดทับเข้าไปอีกเลเยอร์หนึ่งคือทอมซึ่งก็อินสปายมาจากความแบบ80ฟิลคอลลินส์อะไรเงี้ยที่เขาจะแบบว่าเพลง80ที่มีการทำกลองเป็นเลเยอร์เป็นชั้นๆอะไรเงี้ยเราก็เลยใช้กลองที่อยู่ในเนี่ยครับสตู28แล้วก็รวมกับกลองของเราให้ได้ทอมเยอะที่สุดแล้วเอาไปเรียงแล้วเอาไปตั้งไม่ได้ในห้องอัดนะตั้งตรงโถงที่มันเป็น2ชั้นที่มันเป็นตรงกลางมันเหมือนเป็นเหมือนโถใหญ่ๆแล้วก็เอาไมค์ไปตั้งตรงนั้นเลยเดินสายจากห้องมาอัดโดยธรรมชาติก็คือรีเวิร์บที่ได้ยินที่มันตุ้มๆๆๆก็คือมาจากของจริงเลยมาจากสตูดิโอ28เพลงเนี้ยเป็นเพลงสุดท้ายที่เสร็จที่แต่งเสร็จเพราะว่ามันมี7เพลงแล้วเราก็คิดกันว่าเนี่ยใช่ไหมไมโลคนบอกเองแหละว่าหลังติดตัวที่ฉันน่ะหรือก่อนเธอมีคนเดียวเนี่ยควรซิ่งเพลงนี้เป็นเพลงที่พูดได้จริงใจที่สุดคือตอนนั้นคุยกันว่าแบบเนื้อหาเพลงเราจะเอายังไงดีอะไรเงี้ยเราเป็นคนที่ชอบเขียนเลยกระแหนประชดประชันแดกดันไม่รู้ก็เลยบอกว่าแบบเรามีเพลงที่พูดแบบจริงใจบ้างไหมสำหรับเราอ่ะรู้สึกว่าเป็นอะไรที่ไม่เคยทำมาก่อนแต่ว่าก็ดีที่มีเพลงแบบนี้ด้วยเป็นการลองกันนะเพราะว่าจิลลี่เบิร์ดก็ไม่ได้มีเพลงแบบนี้แบบว่าเพลงที่แบบตั้งใจจะซิ่งจากที่ไปเล่นมาก็คิดว่าประสบความสำเร็จก็เป็นความคาดหวังที่ไม่มากแต่เกินคาดโดยเฉพาะเรื่องฝนตกเนี่ยเกินคาดเพลงนี้นะฮะเล่นที่ไหนก็ตามฝนตกใช่มันไม่ใช่โชคแบบคอควายโชคกอไก่คอยเดินโชคชนคอยเดินโชคดีขอให้เธอโอ้เปียกตลอดคอยเดินโชคเปียกขอให้เธอโศกเปียกตลอดถ้าจะจำได้นะเพลงนี้คือเหมือนเราพี่อัพก็อยู่นี่ใช่ก็พยายามคิดโซโล่กันอะไรเงี้ยพี่อัพเองก็คิดแต่เหมือนมันก็จะไม่ได้สักทีแล้วพอเรานั่งเรียงซาวใหม่จนหาจุดเพลงนี้เจอไหนๆเพลงนี้มันก็แบบซิ่งๆแล้วนึกถึงเพลงพังแต่ก่อนดิโซโล่แบบพังใช่แล้วพวกนั้นก็ไม่ขัดอะไรแล้วก็เลยใส่ไปเลยดีมากก็เลยใส่ไปเลยตอนแรกเราเหมือนเราโยนให้เติร์ดว่าเพราะเราก็มีเรื่องคล้ายๆกันว่าอยากแต่งให้คนคนหนึ่งเหมือนกันแล้วเติร์ดเองก็มีคนในใจเหมือนกันเติร์ดก็เลยโยนไปคนนั้นทันทีแต่นั้นก็คือในเครื่องติดไงเราก็แบบโอเคไม่ปล่อยเติร์ดไปเครื่องก็ติดแล้วได้คืออันนี้ถ้าเขียนเป็นเพลงแล้วภาษามันเราเหมือนกันตอนแรกคืออยากให้เพลงนี้เป็นเพลงเล็กสุดของบั้มแต่มันไม่เล็กเลยแต่สุดท้ายแล้วความที่อัลบั้มมันมีแค่8เพลงมันก็ควรเป็นอย่างเงี้ยเพราะว่าถ้ามันเล็กเลยมันก็จะจมกว่าเพื่อนการที่เพลงนี้เป็นแบบนี้ทำให้อัลบั้มมัน solid ว่า8เพลงนี้มันมีที่อยู่ของมันหมดเลยต้องการจะฮีลคนเศร้าครับเศร้าแบบไม่มีทางออกการพูดกับคนที่เศร้าอยู่หรือว่าเป็นซึมเศร้าหรือเขาจะมีกำแพงของเขามันเป็นความรู้สึกที่ส่วนตัวเราเองก็เก็ตฟีลเพราะว่าเคยผ่านอะไรอย่างนี้มาเราก็จะคุยกับเติร์ดบ่อยๆเวลาทำเพลงพวกนี้ว่า
ลองเล่าแบบไหนประโยคไหนมันจะเวิร์กกับไม่เวิร์กกับคนที่เศร้าจินตนาการว่าถ้าเป็นเราอยากจะได้ยินอะไรสำหรับเรา personal ที่สุดแล้วในบั้มเนี้ย อืม personal กับเท่าเจอกันอีกนะ อืม เพราะว่ามัน specific มากทุกอย่างเกิดขึ้นจริงหมดเป็นสิ่งที่เขาพูดเป็นสิ่งที่เขาทำเป็นสิ่งที่เขาบอกหมดเลยคืออย่างที่บิลลี่บอกอย่างที่ครูยุ้ยโสภาวันบุญนิมิตรครูภาคฟิล์มเคยบอกไว้ว่าเอาดีเทลเอาที่รู้แค่คนเดียวอ่ะมันจะได้พิเศษเจอแค่คนเดียวเนี่ยเล่าเป็นฉากๆเลยกินอะไรอยู่รสชาติเป็นยังไงได้กลิ่นอะไรได้ยินเสียงอะไรเห็นอะไรเล่ามาให้หมดเลยนั่นแหละใช้เทคนิคนี้ในการเขียนเพลงนี้เล่าเรื่องให้ละเอียดที่สุดคำพูดของเขาเราเนี่ยกับการกระทำอ่ะมันดันไปรีเลทกับคนอื่นด้วยที่ฟังเพลงนี้เรารู้สึกว่านี่คือกูอ่ะเพลงนี้แบบพูดกับเขาอยู่เราว่ามันเป็นผลพลอยได้มากกว่าที่ได้มาจากเพลงนี้เพราะว่าใดๆนี่ก็ไม่ใช่การพูดตรงๆเหมือนสื่อสารตรงๆกับเขาเราไม่ใช่เพื่อนเขาจริงๆแต่เราเป็นแค่เพลงหนึ่งที่เขาสามารถเอาไปสมมติว่าเป็นเพื่อนเขาได้แล้วเราก็3คนก็ปั้นมันมาจากศูนย์จริงๆแต่ว่าก็สำเร็จออกมาด้วยความสวยงามส่วนตัวชอบเพลงนี้มากเลยนะครับเพลงนี้ทำให้เรารักวงนี้มากขึ้นแบบมันแบบไอ้เหี้ยเราก็ทำแบบนี้ได้ว่ะเซอร์ไพรส์ที่สุดของเราอ่ะใน8เพลงที่ทำได้เพลงนี้แบบว่ะโหมันดีได้ขนาดนี้เลยเหรอใช่เราขึ้นจาก blank canvas จริงๆเราแบบเริ่มจากศูนย์ใครอยากสาดสีลงมาถูกไหมก็คือสาดลงไปทำให้ก็ไม่รู้มันจะจบตรงไหนแล้วสำหรับโปรดิวเซอร์มันน่ากลัวตรงไหนแบบไม่รู้จะไปตรงไหนอะไรเงี้ยใช่มีเพลงอะไรขึ้นด้วยคอร์ด5บ้างไม่มีมันยากนะแบบแล้วแบบประหลาดที่เฮี้ยแล้วแบบลงมาอย่างนี้อยู่ๆก็มีท่อนอวงการขึ้นมากดคีย์บอร์ดแล้วคนละลายมันไม่มีเบื้องหลังให้ดูเลยแต่แบบกดก็แบบเรียกชามิวมากดคนละลายกดมั่วๆเลยนะเรียกไปกดคนละลายกดมั่วๆกดมั่วไปเรากดมั่วเรากดมั่วสนุกแล้วมาลงกันเป็นท่อนบริดอย่างเงี้ยแบบอวงการสุดๆแล้วมันก็ออกมาสวยงามกินใจด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็มีชั้นเชิงด้วยเติร์ดตีกองด้วยเติร์ดตีกองเพลงนี้ทุกคนคิดยังไงล่ะแบบคือมันเป็นกองเซตเดียวกับติดตรงที่ฉันนะใช่มันคือเซตติ้งเป็นเซตติ้งเดียวกันที่เดียวกันเซตมาอัดเพลงนั้นแล้วก็แพลนว่าอัดเพลงนี้ด้วยแต่ไม่รู้เราหรือนายหรือใครนะแบบใครวะให้ถนัดแม่งเลยเพราะว่าเราไม่ได้เราหรือนายนะมันวางแผนตั้งแต่ก่อนมาแล้วจริงๆแล้วเคยคุยเล่นๆว่าเติร์นก็ตีไปเลยเพลงเนี้ยเติร์นโซโล่อะแล้วทุกคนเชื่อป่ะ2เทคเองใช่สนุกมากเทคแรกก็คือแบบเติร์นแบบยังตื่นเต้นไงยังไงวะตีกองก็เลยตีเหมือนแอลิฟเลยเติร์นใจเย็นเราเป็นแพทเทิร์นหน่อยได้เลยเหมือนฝึกมาแล้ว10 รอบได้เลยสุดยอดสนุกมากความเป็นมือกองสถานการณ์ไม่ทำให้คนผิดหวังโอ้โหคือหลายๆอย่างอย่างเงี้ยมันเลยแบบเอาจริงภูมิใจเพลงนี้มากเชื่อว่าน่าจะมีหลายคนอยากฟังเพลงที่ชื่อถ้าเราเจอกันอีกครับเธอคนนั้นที่เธอได้ไปจากฉันไม่รู้เธออยู่ที่ไหนตอนนี้เธอเป็นอย่างไรที่มามันยิ่งใหญ่แล้วล่ะต้องพูดอย่างยอมรับว่าสิ่งที่เติร์ดเขียนมันก็เกี่ยวอะไรเงี้ยที่มันแบบว่าสร้างเพลงนี้ขึ้นมาให้เป็นวันนี้นี่มันไม่ใช่แบบแค่ว่าเราทำงานได้ดีด้วยนะแต่ว่ามันเป็นเรื่องของจังหวะและโอกาสและทุกอย่างมันมารวมกันอยู่ในเพลงนี้ได้อย่างเหมาะเจาะสุดๆไม่รู้ว่าจะเปรียบเทียบกับคนอื่นได้ไหมแต่ว่าถ้าเปรียบเทียบกับวงเราคือรู้สึกว่าไม่สามารถมีเพลงแบบนี้ได้อีกแล้วนี่คือแบบสุดแบบมันสุดแบบโอ้โหทำไม่ได้มันความยากของเนื้อเพลงนี้มีความยากตรงที่ว่าโอเคมันเขียนง่ายเพราะมันเป็นเรื่องจริงแหละแต่ว่าความยากคือทำยังไงให้มันไม่จริงเกินไปทำยังไงให้คนสามารถไม่ได้มองว่าเพลงนี้เป็นเกี่ยวกับเรื่องความเป็นความตายหรือว่าเป็นเพลงที่แบบจะต้องเกี่ยวกับครอบครัวเท่านั้นอะไรเงี้ยก็พยายามเขียนให้มันตีแผ่ที่สุดเติร์ดอ่ะพิมพ์มาในกลุ่มบอกว่ามีคอร์ดบ้างไหมอยากแต่งเพลงให้เขาอะไรเงี้ยแล้วนายก็เริ่มเลยเสร็จปุ๊บเราก็ไม่รู้นายเริ่มตอนไหนแต่ว่าวันที่นายบวชอยู่อ่ะเราก็เลยไปหาอย่างนี้เลยจำได้สมมตินายเป็นเติร์ดใช่ไงเนนเสร็จปุ๊บเนนตอบมาว่าได้เวอร์ 1แล้วไอ้เหี้ยได้เวอร์ 1แล้วเนนได้เวอร์ 1อ่ะได้เวอร์ 1แล้วแล้วว่านายคงตอบเราในใจต่อแหละเดี๋ยวศึกก็ร้องให้ฟังอะไรเงี้ยแต่นายไม่ได้พูดออกมาแล้วเราก็แล้วพอนายศึกปุ๊บไปกินเซนกัน
แล้วนายก็พูดแล้วนายก็มาเลยปุ๊บไอ้เหี้ยเวอร์หนึ่ง จา โค ก ตร วั ดี นนั้น ก็อย่างนี้เลยไม่ได้เปลี่ยนเลย แล้วก็ท่อนที่ปรับเยอะอะคือท่อนบริดจ์ตอนแรกอะเราเขียนเรื่องแบบจำลืมเลยถ้าเขาจำได้เขาลืมไหมอะไรเงี้ยแต่ดนตรีมันใหญ่มากไม่รู้เลยบอกว่าเนื้อหามันต้องไปตามดนตรีหน่อยมันต้องพัฒนาหน่อยมันต้องพัฒนาโวหารนิดนึง แล้วมีใครพูดด้วยว่าคิดแต่ไม่ถึงเดโมอ่ะถึงแม้ท้องฟ้าจะไม่เหมือนเดิมเอาท้องฟ้ามาใช้แม่งเลย ใช่ สักอย่างแล้วแหละ แล้วมันก็เลยมาตรงนี้ ฟ้าทะเลเป็นโน่นเป็นนี่นั่นแหละฟ้าและท้องทะเลต้องห่างกันเหมือนที่เราทั้งสองต้องจากกัน ฉันเข้าใจ คือกลัวมากว่าเพลงนี้มันจะแบบห่วยหรืออีหยังอ่ะเพราะว่ามันแบก มันแบกเรื่องราวที่โคตรสำคัญในชีวิตของหลายๆคนเอาไว้ คือความชอบอ่ะคืออยากให้คนชอบอยู่แล้ว แต่ว่าความดังของมันอ่ะตัวเลขมันรู้สึกว่าเกินคาดแบบว่าไม่ได้คิดว่ามันจะ100 ล้าน เราเกินคาดสุดความดังเพลงเนี้ยคือรถบัมลิมิตอันนี้คิดไม่ถึงจริง แต่คือ คนเฮียเราเพลงนี้มาทำรถบัมลิมิตบ้า ไม่แต่คือมันเป็นแบบ ใจมึงทำด้วยอะไร แต่มันคือแบบ แต่ก็เถียงไม่ได้มันดังไง เข้าใจเข้าใจ เออ นะ ก็ เอาจริงเราดีใจนะที่มันมีเพราะว่ามันมาโทนดาวความเศร้าเพลง ตอนนั้นช่วงแรกๆแม่งมีคนร้องไห้เพลงนี้มีอะไรมาแก้เลี่ยนหน่อยเลยฮะ ซงตึกอ่ะเก็บไปทีมงานครอบครัวคุณแผน หากเราได้เจอกันอีกสักวันอยากหาเธอจำฉันได้อยู่หรือเปล่าเธอจะยิ้มให้ฉันหรือเปล่าหากเราได้เจอกันอีกสักวัน มันคือตอนเราทำอัลบั้มผู้เดียวคิดแต่ไม่ถึงมันเพิ่งมานี่เป็นสเต็ปแรกแล้วสเต็ปที่2คืออะไรวะก็เลยแต่งทำนองขึ้นมาเพลงหนึ่งเป็นการถอดแบบมาจากยังคงสวยงามเรียนเลนใหม่วางใหม่มีการดัดแปลงเนื้อเพลงให้เป็นยังคงสวยงามด้วยทำ2 เวอร์ชันนี้เป็นเดโม มีความหมายวันเหล่านั้นของเธอและฉันยังสวยงามสวยงาม ค่ายได้มีโอกาสฟังทั้งสอง ฉบับแล้วค่ายก็เรียกไปคุยค่ายก็บอกว่าพวกพี่ฟังแล้วนะทั้ง2 ฉบับไอ้เวอร์ชันเนี้ยเวอร์ชันที่เป็นถ้าเราเจอกันอีกทุกวันนี้เนี่ยพี่ว่า อยากให้ปล่อยเลย อยากให้ปล่อยอัน ถ้าให้เห็นภาพตอนค่ายมาบอกว่าเชียร์ให้ปล่อยอันนู้นอ่ะยังคงสวยงามเพิ่งมาสเตอร์เสร็จกำลังจะถ่าย MV อีก2 วัน ใช่ ซึ่งเราเข้าใจเขานะเพราะแบบเราว่าเขาเห็น potential แหละ ไม่ใช่แค่ ใช่ เชียร์เหมือนกัน นี่ไม่ได้อยู่ฝั่งเดียวกับวงชอบอันนี้มากกว่าแต่ว่าท้ายที่สุดก็เข้าใจวงแล้วก็รู้สึกว่าโอเค ก็เห็นด้วยกับวงตอนนั้นเลยเป็นยังคงสวยงามที่ปล่อยไปแล้วก็เวอร์ชันเนี้ยเป็นยังคงสวยงาม ใช่ในเดโมเขียนว่ายังคงสวยงาม ใช่ เพื่อแยกเรา เพื่อแยก เคยแยกเพราะฉะนั้นเวลาใครฟังถ้าเราเจอกันอีกครั้งแรกๆแล้วบอกว่าเพลงนี้เหมือนยังคงสวยงามพาร์ท 2เลยคุณคิดถูก ใช่ ถูกแล้ว ใช่ มันเคยเป็นเพลงเดียว มัน กัน เกิดขึ้นมาในยุคเดียวกัน มันเคยเป็นเพลงเดียวกันด้วยซ้ำ ที่จะต้องเป็นเพลงเดียวกั นั่ น นแหละครับ เก็บทุกความรู้สึกที่ดีเอาไว้อย่าให้หายอย่าให้หายจดจำความรู้สึกที่มีความหมายวันเหล่านั้นของเธอและฉันยังสวยงาม เสมอ เพลงนี้คือคำเดียวแพง แพง มีอะไรจ่ายหมดเพลง จริงๆเพราะว่ามันต้องเอาความแพงให้ได้ ใช่ มันถอยไม่ได้เลย ไม่มีอะไรดูปลอมเลยเปียโนต้องอัดจริงสตริงจริงๆจะเอาจริงให้ได้ แต่ไม่เสียใจนะเราว่า
อเล็กก็ทำได้ดีมากแล้วก็ นี่ก็เหนือจริงแล้ว อเล็กซ์ลามี่นะฮะคือคนที่ทำสตริงสกอร์สตริงให้ Interstellar อินสเตอร์เซล่าแล้วก็นั่นด้วย No Time to Die No Time to Die ใช่ คือเป็นแบบมือขวา หลายคนไม่รู้นะ นี่คือแบบมี มือขวา world class production อยู่ในเพลงนี้นะ เป็นมือขวาฮันซิมเมอร์ ใช่ แต่ว่าเขาอะต้องสร้างเสียงสตริงจากที่เราเขียนหมดเลยหมายถึงว่าเราเขียน ใช่ไมโลเขียนแล้วเขาเอาไป แต่ว่า ทำโปรดักชันต่อ แล้วเขาเอาไปทำต่อแล้วเขาบอกว่าทำให้เพอร์เฟกต์ด้วยนะแบบว่าแก้พวกจุดด่างพร้อยต่างๆ แต่มันมีจุดหนึ่งที่อยู่ในท่อนสุดท้ายที่เราคุยกันว่าผมอยากได้แบบเดิมอะครับเขาก็บอกประมาณว่าแต่เขาก็ไม่เชียร์นะ แบบ seriously seriously แล้วแบบแล้วเราก็เลยพิมพ์ไป yes แล้วเขาก็ทำแบบเดิมมาให้แล้วก็ ใช่ ไมโลก็แบบตบเข่า จบ เป็นแบบว่าเคยรู้สึกว่ากูเก่าจังวะ สั่งมือขวาฮันซิมเมอร์อะไรด้วยเดี๋ยวน้อง เราว่ามันยากที่การ arrangement ด้วย มันคือเนี่ย arrangement ไมโลเนื้อนายโปรดักชันเราแล้วมันคือมันสอดคล้องกันหมดเราว่าคลาสสิกล็อกก็มีแต่บางจุดก็อยู่ก็ใหม่ก็มีอะไรเงี้ยซาวมีทั้งกีตาร์กลองสตริงซินเสียงร้องแผงเสียงกีตาร์แบบนี้เห็นป่ะกีตาร์มีทั้งฝัดทั้งคลีนทั้งโอเวอร์ไดฟ์อะไรเงี้ยการเกลี่ยทุกอย่างใช่มันเกลี่ยแล้วก็ตบด้วยคำว่าแพงพี่เมโลทำไมอัลบั้มหนึ่งมีเพลงกรอนนี้มันมี9 เพลงไม่ได้อะคือเราทำอัลบั้มหนึ่งด้วยความที่ว่าเราก็ไม่ได้อยากทำให้มันมีเพลงฮิตทั้งหมด1คือมันจะแย่งกันเอง2คือมันจะเสียโอกาสตอนเราคัดบั้มกันอะเราคุยแล้วมีแค่8แล้วคราวเนี้ยสล็อตเพลงป๊อปอะเพลงเนี้ยป๊อปมากอีเพลงป๊อปคือเพลงอะไรเพื่อนเล่นไปเล่นเพื่อนสำหรับพวกเราตอนนั้นพวกเราแบบโหวตกันว่าเพื่อนเล่นเพื่อนเข้ารอบเพลงนี้เลยตกรอบในขณะที่จริงๆแล้วเรากำลังจะปล่อยอัลบั้ม2ที่ต่อจากอัลบั้มแรกที่มันค่อนข้างติดกันมากๆแล้วเราก็รู้สึกว่าในเวลาอันสั้นเนี้ยเพลงทุกเพลงมันทำงานไม่ทันหรอกเราก็จะเก็บเพลงที่มันน่าจะทำงานได้เนี่ยไปไว้สล็อตหน้าซึ่งอาจจะเป็นโอกาสวาระอื่นที่ไม่ใช่อัลบั้มนี้แล้วพอค่ายถามว่าปีหน้ามีซิงเกิลไหมก็เลยแบบนี่ไงพี่เพลงตกรอบก็โอเคเลยคราวนี้มันจะเป็นซิงเกิลลอยๆไม่ได้ก็เลยต้องแบบว่าค่ายรู้จักคำว่าดีลักซ์อัลบั้มไหมครับก็เลยแบบว่ากลายเป็นดีลักซ์อัลบั้มแล้วมีโบนัสแทร็กแถมไปเป็นเพลงนี้ปิดจบกับเขาก่อนไหมเธอก่อนเป็นตัวตลอดมันชื่อว่าแกงเทเราโหเราโคตรดีใจที่เปลี่ยนชื่อมันสุดยอดมากไม่เคยคิดว่าจะดีใจได้ขนาดนี้เอาแค่ว่ามึงคิดได้ไงก่อนมันเป็นแค่ชื่อเฉยๆแกงเทเราคนคิดไม่ใช่นายแต่มันคือชามิลไอแกงเทเราอะเราแต่ว่าท่อนฮุกก่อนหน้านี้ที่ก่อนที่จะร้องว่าไปจบกับเขาก่อนไหมเนี่ยมาร้องว่าโดนแกงอีกแล้วใช่ไหมใจคือตอนนั้นอะคำว่าแกงมันกำลังมาเหมือนแบบอุ้ยโดนแกงหม้อใหญ่เลยแกงอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เลยคิดว่าลองเอาใส่เพลงเล่นๆดูก็เลยกลายเป็นแกงเทเราซึ่งเป็น working title บอกไว้ก่อนเพราะว่ามาจากแกงเทโพมีคนขัดไหมมีหลายคนช็อตฟิลอีกแล้วใช่ไหมใจMV ไม่ได้อยู่ในคุกดูทรงน่าจะเป็นเซตติ้งเป็นร้านข้าวร้านมะข้าวแกงเนี่ยไม่ได้เป็นนักสืบแน่นอนนะโชว์เนี่ยไม่ก็คือไอ้เหี้ยอยู่ในคุกแหละแต่ว่าอยู่ตรงโรงอาหารตักอยู่ฉันไม่ใช่คนเดียวที่ได้รับการกระทำแบบนั้นเธอพิมพ์คำว่าคิดถึงนะอยากจะส่งให้ทั้งเขาและฉันเสียงพี่วีฮะพี่วีโอเลตวอเทียร์ใช่เราก็คิดแล้วว่าเหมาะกับคุณพี่แกนะฮะเพราะว่า
บอกด้วยหลายอย่างมากคือแบบว่าทั้งบุคลิกด้วยทั้งน้ำเสียงด้วย แม้กระทั่งทั้งทางภูมิศาสตร์ด้วย คือภูมิศาสตร์เนี่ยคือเราอ่านกันที่นี่สตูดิโอ28ใช่ไหมกรุงเทพกีทาบ้านพี่วีใกล้สามารถมาอัดได้แบบเดียวเพราะมันอัดแค่คิดถึงนะอยากเจอมันแค่นั้นน่ะถ้าต้องเอาคนที่อยู่แบบพุทธมณฑลมาเราก็เกรงใจ เกรงใจแล้วเลยต้องเอาคนที่อยู่กรุงเทพกีทาเลย ใครจะไปเหมาะไปมากกว่าวิลเลตบอเทีย ก็จริง แล้วก็เสียงดีด้วยแล้วก็อยากมีโอกาสร่วมงานด้วยนานแล้วอะไรเงี้ยก็บอกเลยทักไปพี่วีเลยพี่วีครับสนใจมาเป็นคาเมโอเพลงนี้ไหมไม่ใช่ MV นะในเพลงเลยคือยังไงอะแกคาเมโอคืออะไรอะเหมือนสแตนลีย์อะพี่แบบมาแป๊บเดียวแต่เด่นมากอะไรเงี้ยก็เลยประมาณนั้นแกก็เลยดันตอบ yes แล้วก็มาเลย เหมือนแบบมันไม่ได้ร้องนะเชื่อมไปอะไม่ได้คิดถึงนะอยากเจอมันเป็นคิดถึงนะ คิดถึงนะอยากจะแบบกึ่งนะคิดถึงนะอยากจะ ใช้ได้นะใช้ได้พี่เราเทสลาได้ผมหน่อย โอเค ฉันไม่ใช่คนเดียวที่ได้รับการกระทำแบบนั้นเธอพิมพ์คำว่า คิดถึงนะอยากจะ ส่งให้ทั้งให้เหมือนเราไม่เคยได้พบกัน เรียกว่าอะไรยูโรแดนซิลิเบิร์ด มี เราว่าได้ทั้งแบบโพสต์พังรีไววัลได้ทั้งยูโรแดนได้ทั้งเพลงไทย 90 อะไร เพล เงี้ ง ย แรก90 คอนเวิร์ส2ไง โคตรได้ เมากัน ใช่เหรอ ไปเจอชัดเจนมันไกลเป็นไกลเนี่ยโคตรแบบสกัดกระตึงแล้วตอนนั้นก็โคกหัวไปร้องเงี้ยเมาเกินไปชัดเจน แดนซ์ ก็ความแดนซ์มิวสิกอยู่ แดนมิวสิกแหละแดนมิวสิก แต่ว่าก็เป็นทิลลี่เบิร์ดที่ก็จะต้องเป็นซาวด์อัลเทอร์เนทีฟ เมามันคงเมาเกินไปจนไม่ชัดเจนว่าใครเป็นใครพยายามเอาให้มันคมชัดแต่ฉันก็ยังเห็นเพียงแค่เธอ บั้มเนี้ยคนฟังอ่ะอยากเรียกมันว่าอะไรแล้วบั้มเนี้ยมันพูดอะไรกลับมาหาเรามันเหมือนพูดประโยคนี้อยู่อะไรเงี้ยแล้วก็เลยมาเสนอพวกนายก็โอเคโอ้ตอนแรกชื่อเยอะมากนะบั้มเนี้ยชื่อแรกคืออะไรcontinue continue นึกภาพทุกคนบั้มแบบทีนี้เบิร์ดบั้ม2 continue มันก็จะดูแบบเฉยๆดูแบบเราก็ทำได้ดีกว่านี้อะไรเงี้ย มีอะไรอีกนะ Groove เนี่ยเป็นชื่อที่เราชอบมาก อันเนี้ยเราว่ามันแบบเป็นชื่อที่สมเพชมากแต่เราชอบ คือ Grow เนี่ยพวกเราโตขึ้นไงคือถ้าอ่าน Groove เลยเราก็คือ Groove คือทุกเพลงในอัลบั้มเนี้ยมี Groove หมดเลยมันแบบอย่างน้อยมึงต้องโยกได้สักทางหนึ่ง คือถ้ามันไม่ใช่อัลบั้มเนี้ยกูโอเค แต่อัลบั้มนี้ไม่โอเคว่ะไม่ได้อ่ะเก็บไว้แต่ชื่อที่เราชอบที่สุดที่ไม่ได้ผ่านเข้ารอบคือ Rodan แปลว่านกยักษ์ก็คือเหมือนแบบพวกเราเหรอใช่พวกเราโตขึ้นไงพวกเราเป็นนกยักษ์ที่แบบเหมือนตอนแรกเนี่ยคือตอนที่คอนติเนียอะไรเงี้ยยากมากปกมันยากมากไม่แบบคิดไม่ได้สักทีแต่พอได้ It's Okay ปุ๊บมันมาเลยภาพนี้แค่แบบแค่กอดไอคอนเซปต์โครเมียมอ่ะมันคิดไว้อยู่แล้วผู้เดียวคือกระจกบั้มนี้เป็นบั้มต่อจากผู้เดียวอาจจะไม่ใช่พาร์ทต่อตรงๆแต่ว่าคนที่ฟังผู้เดียวมาแล้วเข้าใจแล้วใช่ไหมว่าแบบself love whatever คืออะไรเลยเปรียบเลยมันกระจกไปเลยอะไรอย่างงี้ป่ะแต่ว่าสุดท้ายจะรักตัวเองมากแค่ไหนก็เสียใจได้มันเลย is gonna be okay ไม่เป็นไรเสียใจไปเถอะจริงๆทุกคนไม่รู้นะมันคือผู้ชายกับผู้ชายนะหลายคนไม่รู้นะตัวแบบใช่ตัวแบบคือผู้ชายจริงๆมันจะสื่อเป็นอะไรก็ได้แหละแต่ว่าบอกให้รู้ว่าคือผู้ชายกับผู้ชายภาพซิงเกิลถ้าเราเจอกันอีกกับภาพอัลบั้ม is gonna be okay อ่ะมาพร้อมกันแล้วพี่ต้นเอามาให้เลือกแล้วทุกคนเลือกอันนี้เป็นบั้มและเอานั้นเป็นซิงเกิลจริงๆก็อินสปายจากโซรายามะมาเยอะมากเหมือนกันบั้มเนี้ยแต่มันก็ไปอยู่ในเลฟเหมือนกันแต่งานตอนทำ มันจะไม่หลุดจากอัลบั้มแรกมากในด้านซาวด์
แต่ว่ามันจะโฟกัสที่ว่าอัลบั้มแรกทำอะไรแล้วเวิร์กแล้วมาต่อยอดที่อันนี้อย่างเรื่องของกรูฟเรื่องของซาวด์ที่ใช้เรื่องของการเล่นการเนื้อหาที่เล่าเติร์ดก็ยังจะเป็นเติร์ดในผู้เดียวอยู่แต่ว่ามีเรื่องที่เจอมากขึ้นแล้วเพลงที่เราทำมาทั้งหมดก็พอดีว่ามันเรียงออกมาให้ได้เนื้อสุดๆได้แค่8จริงๆแทบทุกรอบเลยป่ะคนเรียงอ่ะเป็นไมโลนะแล้วก็มีแก้กันนิดหน่อยอะไรเงี้ยอัลบั้มเนี้ยอยากลองเล่าให้มันลิเนียร์ไปเลยคือแบบอัลบั้มแรกก็จะมีความแบบรถไฟเหาะขึ้นลงมากแต่ว่าอัลบั้มนี้ก็คือ1-8ก็จะพยายามให้มันแบบว่าไล่อย่างสมูทมากเด็กไปโตเบาไปหนักความเล็กไปความใหญ่อะไรเงี้ยขำๆไปซึ้งสุดๆอะไรเงี้ยกรูปไปไม่กรูปด้วยนะกรูปไปไม่กรูปใช่อันนี้ก็เกี่ยวใช่มันจะมีความกลัวๆตอนแรกก่อนจะเริ่มบั้มอ่ะว่าแบบทันไหมจะไปยังไงต่ออะไรเงี้ยแบบพวกเราจะรอดไหมวะอะไรเงี้ยเราจะตันไหมเราจะทะเลาะกันเองไหมอะไรเงี้ยแต่พอเห็นเดโม8เพลงเรียงกันแล้วอะก็คิดว่าเฮียรอดบั้มเนี้ยมันเหมือนจับถูกแล้วจับแน่นแล้วพุ่งมาด้วยกัน3คนเลยแบบว่าแบบอย่างเงี้ยจับมือเราจับอย่างเงี้ยมันอย่างนี้เลยบั้มเนี้ยคือผู้เดียวมันยังไม่ใช่อย่างเงี้ยเริ่มมีความเป็นทิลลี่เบิร์สที่คนสามารถจำได้คิดถึงได้คอนเนคกับคนได้จากเพลงที่ดังมาตามมาอยากคิดจะไปถึง2 3 4โรมามีเราได้ใช้ทุกความสามารถทุกหยาดเหงื่อและทุกประสบการณ์ทั้งดีและร้ายมารวมกันอยู่ตรงนี้ได้กลมกล่อมและเป็นเนื้อที่สุดมันพอดีแล้วมันก็ทำให้รู้ว่าไอเวนี้ก็สนุกดีทำสิ่งที่ดีขึ้นเพื่อล้มมันเก่าไปเรื่อยๆได้รู้สึกถึงความมั่นคงในวงตัวละครนี้ครั้งแรกของเราทุกคนนะฮะก็เต็มที่นะฮะโอเคเอาให้อยู่แบบ80รับผิดชอบไปนะกล้าคนละ20คูณนะ30ไป30เรื่องเติร์ดอ่ะเราก็ยอมรับนะเราว่าไมโลก็ได้รู้สึกเหมือนกันป่ะมันก็เป็นเรื่องหลักของบั้มนี้แหละเป็นแบบเป็นปริยายอ่ะใช่มันแบบมันคือผลกระทบหลักที่ทำให้เป็นบั้มนี้เลยมันคือบันทึกช่วงชีวิตหนึ่งเลยเพราะมันเกิดขึ้นในช่วงชีวิตที่พีคมากของเราเป็นเหมือนฟุตปริ้นท์ของช่วงวัยเบญจเพสจนเลยเบญจเพสมาอาจจะมีผลกับเราเป็นพิเศษเพราะว่ามีเพลงที่ความหมายยิ่งใหญ่มากแล้วก็เป็นช่วงชีวิตที่แบบเปลี่ยนแบบพลิกturning point จริงๆเลยอะไรเงี้ยจริงๆไทม์ไลน์การทำอัลบั้มเนี้ยไม่ยาวเลยนะมันแป๊บเดียวมากแต่โอเคเราทำกันเสร็จอาจจะเพราะด้วยอันที่2โควิดด้วยนิดนึงล็อกดาวน์ที่ทำให้เรามีเวลาว่างมากขึ้นแล้วก็ได้เรียนรู้ว่ามันด้วยขนาดเวลาแค่นี้ก็ทำได้โควิดส่งเสริมให้ทำบั้มนี้เสร็จใช่ไม่มีโควิดบั้มนี้ไม่เสร็จมันเป็นช่วงเวลาแห่งการอยู่กับที่แล้วเฝ้ารออะไรอย่างเราโฟกัสกับบั้มนี้ค่อนข้างมากเพราะว่าเราไม่มีอย่างอื่นให้ทำได้เท่าไหร่ทำเสร็จแล้วเลยก็ต้องเฝ้ารอว่าเมื่อไหร่จะได้มีงานไปเล่นเพลงแม่ง100 ล้านแล้วเนี่ยยังไม่ได้เล่นเลยอะไรเงี้ยอัลบั้มนี้ก็เหมือนอัลบั้มที่บอกพวกเรากันกับเรื่องนี้ It's gonna be okay ประโยคนี้มันมีหลายความหมายมากสำหรับพวกเราแล้วก็เชื่อว่าหลายๆคนพอฟังก็จะได้ความหมายของตัวเองไปด้วย